วัสดีค่ะปูปรายากับมิสตี้มิงส์กลับมาอีกครั้งค่ะคราวที่แล้วเราทำออกกำลังกายแบบ total body กับวิดีโอ 25 minutes Pilates ค่ะแต่ครั้งนี้เราจะเปลี่ยนการออกกำลังกายให้เน้นเฉพาะจุดค่ะปูรู้ว่าสาวๆทุกคนต้องการ six pack ที่ชัดสะโพกที่สวยสำหรับสาวๆที่ต้องการเตรียมฟิตหุ่นไปฮอลิเดย์ช่วงปีใหม่หรือไม่ก็เตรียมฟิตหุ่นไปปาร์ตี้ใส่ชุดเดรสสวยๆวิดีโอคลิปนี้เหมาะกับคุณมากค่ะพร้อมหรือยังคะโอเคค่ะเราจะได้ออกกำลังกายนะคะท่าแรกก็คือ spine warm up ค่ะก็คือการวอร์มหลังเราท่านี้ไม่ยากค่ะยืนตรงนะคะขาห่างกันพอๆกับไหล่ระยะห่างเขมวท้องช้าๆขาไม่งอนะคะลงไปเรื่อยจนกว่าอยู่90องศาพอหลังเรา90องศามืออยู่ที่เอวนะคะก็หายใจออกขึ้นมาอีกรอบแล้วก็ลงมาอีกรอบทำเหมือนเดิมทำทั้งหมด8ครั้งค่ะต่อไปคือ breathing นะคะการหายใจอย่างแรกก็คือหายใจเข้าลึกๆเอานิ้วเชื่อมกันแล้วไว้ตรงหน้าท้องค่ะหลังจากนั้นก็หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆตลอดเวลาที่หายใจเกร็งหน้าท้องอย่าปล่อยหน้าท้องออกมาค่ะทำทั้งหมด8ครั้งค่ะสิ่งต่อไปที่ต้องทำก็คือหายใจเข้าหายใจออกแต่ครั้งนี้ทำเร็วขึ้นค่ะหายใจเข้า5ครั้งหายใจออก5ครั้งทำทั้งหมด5ครั้งค่ะต่อไปเรียกว่า knee bend ค่ะเราจะแยกเท้าห่างกันระยะไหล่ค่ะเราจะลงแต่ไม่ลงให้สุดประมาณนี้แล้วก็ขึ้นมาใหม่ตลอดเวลาที่ทำอย่าลืมเกร็งหน้าท้องนะคะทำทั้งหมด8ครั้งค่ะต่อไปเรียกว่าสควอตค่ะจะคล้ายๆกับท่าเมื่อกี้นี้นะคะแต่ครั้งนี้ขาจะอยู่ห่างกว่าระยะไหล่แล้วหลังจากนั้นเราก็จะชี้เท้าออกไปข้างๆนะคะเกร็งทุกส่วนของร่างกายเกร็งหน้าท้องเกร็งสะโพกเกร็งขาค่ะท่าสควอตนี้ต้องทำ8ครั้งค่ะต่อไปเรียกว่าไซด์เบนค่ะเป็นการวอร์มกระดูกสันหลังแล้วค่ะเราจะต้องยกมือไว้ข้างหัวอย่างนี้นะคะหลังจากนั้นก็เอียงไปซ้ายขวาทำอย่างนี้เรื่อยๆ8ครั้งนะคะแต่ช่วงที่ทำอยากให้เกร็งหน้าท้องแต่ปล่อยไหล่ให้สบายค่ะ
ต่อไปเรียกว่า roll down ค่ะท่านี้เราจะทำแค่3 ครั้งนะคะยืนตัวตรงนะคะยืดแขนขึ้นมาให้ชิดหูหลังจากนั้นก็ก้มลงมาข้างหน้านะคะก้มช้าๆหัวลงก่อนต่อไปด้วย upper back lower back แล้วก็จับพื้นขึ้นมาใหม่ช่วงเวลาที่จับพื้นนับ1 2แล้วค่อยขึ้นมานะคะทำทั้งหมด3 ครั้งหลังจากที่ทำ3 ครั้งนี้แล้วทำอีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้พอมือชิดกับพื้นเสร็จงอเข่าซ้ายงอเข่าขวาซ้ายที่ซ้ายนะคะทำ4 ครั้งแล้วก็ขึ้นมาใหม่ค่ะต่อไปเป็น transition จาก roll down ไป all four นะคะเราก็จะยืนอยู่เหมือนเดิมนะคะยกแขนให้ชิดกับหูงอตัวไปข้างหน้าช้าๆ roll ลงไปหัวก่อน upper back lower back พอจับพื้นเสร็จมือก้าวไปข้างหน้า4 ครั้งนะคะ1 2 3 4เข่าลงพื้นแล้วก็ตรงค่ะท่าต่อไปอยู่ใน position ของ all four ค่ะเรียกว่าท่า cat ท่า cat ก็คือเข่ามืออยู่เหมือนเดิมนะคะแต่ครั้งนี้เราจะงอหลังขึ้นมาแล้วก็เขมวท้องบีบให้แน่นที่สุดเหมือนเราเกร็งเข้าไปข้างในเลยค่ะทำทั้งหมด8 ครั้งท่านี้ช่วยให้กล้ามหน้าท้องชัดขึ้นและกระชับค่ะผู้หญิงที่มีปัญหามี love handle หรือมีเอวควรจะทำท่านี้ค่ะต่อไปเรียกว่า camel ค่ะก็คือเราอยู่ใน position ของ all four นะคะเข่ากับมือเหมือนเดิมแต่ครั้งนี้เราจะยกขาขึ้นมางอเข่าให้ชิดกับหน้าผากนับ1 2เกร็งหน้าท้องเกร็งขาหลังจากนั้นเงยหน้าขึ้นมายืดขาไปข้างหลังขาตรงท่านี้ช่วยอะไรนอกจากช่วยการทรงตัวแล้วเวลาเราออกท่าอย่างนี้ปกติคนเราร่างกายจะไม่สมดุลเวลาเราเดินเราใช้กล้ามเนื้อไม่เหมือนกันการที่เราฝึกท่าอย่างเงี้ยจะฝึกให้เอวโดยเฉพาะผู้หญิงให้มันตรงเวลายืนตรงการที่เราเกร็งเข่ามาข้างหน้าเรากำลังใช้กล้ามหน้าท้องอยู่ค่ะแล้วเวลาเรายืดไปข้างหลังเรากำลังใช้สะโพกอยู่ค่ะท่านี้ได้ทุกส่วนจริงๆค่ะต่อไปอยู่ใน position all four ค่ะเป็น opposite leg opposite arm ค่ะก็คือถ้าเดิมเข่ามืออยู่ข้างหน้าหลังจากนั้นเรายืดแขนไปข้างหน้ายืดขามาข้างหลังถ้าแขนขวายืดไปข้างหน้าขาซ้ายจะต้องยืดไปข้างหลังถ้าแขนซ้ายยืดไปข้างหน้าขาขวาจะต้องยืดไปข้างหลังทำทั้งหมด8 ครั้งค่ะอย่าลืมเกร็งหน้าท้องนะคะแล้วอย่าให้เอวเราลอยไปข้างซ้ายหรือข้างขวากดมันลงให้มันตรงค่ะ
Wax ค่ะอยู่ใน position all four นะคะนึกสภาพว่าเรามีหางค่ะแล้วเราก็สะบัดหางไปซ้ายไปขวาไม่อยากให้หันคอไปทั้งหมดนะคะแค่อยากให้มองด้วยหางตาค่ะพอเราหันขาไปข้างซ้ายก็มองไปข้างซ้ายหันไปข้างขวาก็มองไปข้างขวาค่ะต่อไปอยู่ในเซต all four นะคะเป็นท่า hip circle ค่ะเราจะยกขาขึ้นมาซ้ายหรือขวาก่อนก็ได้นะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็ทำเป็นวงกลมเล็กๆใช้ข้อเท้า point เท้านะคะอย่า flex 4 ครั้งไปข้างซ้าย4 ครั้งไปข้างขวาลงแล้วก็ทำอีกข้าง4 ครั้งไปข้างซ้าย4 ครั้งไปข้างขวาแสดงว่าข้างละ8 ครั้งทั้งหมด16 ครั้งค่ะต่อไปเป็น position supine ค่ะหลังนอนราบอยู่กับพื้นงอเข่าขึ้นมาแล้วอันเนี้ยเขาเรียกว่า pelvic clock ค่ะเราจะต้องเกร็งงอมันขึ้นมาเราจะหมุนไปซ้ายก่อน4 รอบหมุนเอวไปซ้าย4 รอบขวา4 รอบทั้งหมด8 รอบค่ะอันนี้จะช่วยให้กล้ามหน้าท้องตรงนี้กระชับค่ะและก็ช่วยสะโพกด้วยค่ะท่าต่อไปยังอยู่ใน position supine นะคะท่านี้นอนอยู่เหมือนเดิมค่ะเกรงเข่าไว้กับบอลนะคะยกขาขึ้นมายกขึ้นยกลงอย่าคิดว่าเราต้องใช้ขานะคะท่านี้ใช้หน้าท้องค่ะเกรงหน้าท้องเกร็งหน้าท้องตอนเอาลงเกร็งหน้าท้องตอนขึ้นท่านี้จริงๆถ้าทำถูกต้องมันจะรู้สึกปวดมากเลยแต่ปูรู้สึกว่ามันได้ผลจริงๆนะคะทำ8 ครั้งค่ะต่อไปจะเป็นท่าประจำของพิลาทิสเลยค่ะและเป็นท่าที่เล่นหน้าท้องและได้ผลที่สุดแล้วยอมเหนื่อยนิดนึงแต่รับประกันค่ะซิกแพคขึ้นนอนอยู่เหมือนเดิมนะคะเอามือไว้ข้างๆอย่างนี้ยืดขาออกมาหายใจเข้า5 ครั้งในเวลาเดียวกันตีแขนขึ้นลงอย่างนี้ค่ะ5 ครั้งจังหวะเดียวกับหายใจนะคะหายใจออกหายใจออกยกขาขึ้นหายใจเข้ายกขาลงค่ะทำทั้งหมด5 เซตค่ะ เ
ล้ายๆกับซิทอัพค่ะขางออยู่หลังอยู่กับพื้นนะคะหลังจากนั้นเราจะเกร็งหน้าท้องมืออยู่ข้างหน้านะคะเกร็งหน้าท้องบีบแน่นๆแล้วก็ขึ้นมาคล้ายๆกับซิทอัพยืดแขนตรงนะคะงอเกร็งหน้าท้องเหมือนเดิมทำทุกอย่างช้าๆปูรับประกันถ้าทำช้ายังไงซิกแพคก็ขึ้นทำช้าๆงอลงไปอีกครั้งยืดขึ้นมาอย่าให้เท้าลอยจากพื้นนะคะขากระเท้า position เดิมทำทั้งหมด6 ครั้งค่ะต่อไปเรียกว่า roll over ค่ะเราจะตีขาไปข้างหลังนะคะอยู่90 องศาเสร็จแยกขาออกจากกันเกร็งหน้าท้องช่วงเวลานี้เกร็งตลอดค่ะอาศัย control นะคะการที่เรา control หน้าท้องมันจะช่วยให้นอกจากไม่บาดเจ็บแล้วเห็นผลในส่วนที่เราต้องการที่จะเห็นผลหลังจากนั้นก็งอลงมาใหม่ทำขึ้นมาอีกรอบแยกขาเกร็งหน้าท้องงอลงมาใหม่ทำทั้งหมด8 ครั้งค่ะต่อไปเรียกว่า hip circle ค่ะนอนอยู่ในท่า position supine นะคะหลังจากนั้นก็งอขาขึ้นมาขาตรง45 องศาค่ะหลังจากนั้นใช้หน้าท้องนะคะเราอย่าใช้ขาค่ะไปข้างซ้ายก่อน4 ครั้งกลับมาข้างขวาค่ะ4 ครั้งแล้วก็ลงมาอีกรอบค่ะต่อไปอยู่ใน sequence sitting position ค่ะเราจะนั่งอยู่ขาแยกออกจากกันยืดหลังให้ตรงนะคะยกแขนขึ้นมาให้แขนชิดกับหูค่ะแต่อย่าเกร็งไหล่นะคะให้ไหล่ผ่อนคลายสบายๆก้มลงไปข้างหน้าเขมวท้องพอถึงข้างหน้าแล้วหลังตรงห้ามงอค่ะหายใจออก2 ครั้งในเวลาเดียวกันที่หายใจยืดไปข้างหน้าแต่อย่าใช้แขนยืดต้องใช้ lower back กับหน้าท้องค่ะทำทั้งหมด8 ครั้งค่ะท่าต่อไปเรียกว่าspine stretch ซ้ายค่ะแขนซ้ายแตะอยู่กับพื้นแขนขวาตรงแล้วก็ดึงไปข้างๆแขนขวาลงแตะอยู่กับพื้นหันข้างเราควรจะรู้สึกตึงๆตรงโอบลิกนะคะท่านี้ช่วยออกโอบลิกค่ะทำทั้งหมด8 ครั้ง เ
sitting position นะคะเรียกว่าท่าซอค่ะเราจะยืดตัวตรงนะคะหลังจากนั้นกางแขนออกมาแล้วก็ยื่นแขนซ้ายไปแตะเท้าขวายื่นแขนขวาไปแตะเท้าซ้ายค่ะทำทั้งหมด8ครั้งค่ะต่อไปเรียกว่า rolling like a ball ค่ะห่อตัวห่อไหล่ห่อเข่าค่ะหลังจากนั้นกลิ้งไปข้างหลังกลิ้งมาข้างหน้าเราจะคิดว่ามันง่ายนะคะแต่จริงๆว่ามันยากมากค่ะทำทั้งหมด8ครั้งค่ะต่อไปเรียกว่า corkscrew นะคะคล้ายๆกับ roll over ค่ะเราจะต้องนอนอยู่นะคะ roll over มาข้างหลังเกร็งหน้าท้องนะคะเกร็งหน้าท้องเสร็จบิด oblique ลงเอียงมาข้างซ้ายก่อนยืดขาออกตีขาขึ้น roll over นะคะเกร็งหน้าท้องเอียงมาข้างขวาลงอีกรอบค่ะทำทั้งหมด8ครั้งนะคะข้างละ4ครั้งค่ะต่อไปอยู่ในเซตของ side lying ค่ะ side lying เราจะนอนตะแคงนะคะนึกสภาพนอนสบายๆหลังจากนั้นยืดขาออกยกขาตรงขึ้นมาในช่วงจังหวะที่ยกขึ้น point เท้ายกลง flex เท้าค่ะยกขึ้น point เท้ายกลง flex เท้าทำทั้งหมด8ครั้งค่ะต่อไปเรียกว่า side leg circle ค่ะเราจะยืดขาตรงนะคะยกขาขึ้นมาเป็นเหมือนวงกลมค่ะยกไปข้างซ้ายหันกลับมาข้างขวาทำทั้งหมด8ครั้งนะคะซ้ายก่อน4ครั้งขวา4ครั้งค่ะต่อไปเรียกว่า side leg kick ค่ะเวลาเราเตะขามาข้างหน้าเรา point เท้าเตะมาข้างหลัง flex เท้าเตะมาข้างหน้า point เท้าเตะมาข้างหลัง flex เท้าทำทั้งหมด8ครั้งนะคะท่านี้จะรู้สึกที่สะโพกค่ะช่วยให้สะโพกกระชับ เ
เราอยู่ใน position side เหมือนเดิมนะคะ ก่อนที่เราจะยกตัวขึ้นขาเราจะไขว้กันนะคะโค้งตัวขึ้นให้เหมือนรุ้งกินน้ำขึ้นมาแล้วก็ลงไปใหม่ค่ะทำข้างละ5 ครั้งค่ะต่อไปอยู่ใน position plank นะคะ เราจะยกสะโพกขึ้นแล้วก็ยืดขาออกนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะยกขาซ้ายขึ้นมา4 ครั้ง ยกขาขวาขึ้นมา4 ครั้งค่ะต่อไปจะอยู่ใน position plank ปกติค่ะก็คือยืดตัวให้ตรงถ้าเหมือนจะเตรียม set up push up นะคะหลังจากนั้นเราก็จะ flex เท้าขึ้นมายกข้างซ้าย4 ครั้งวางยกข้างขวา4 ครั้งค่ะต่อไปเรียกว่า bow pose ค่ะเราจะนอนราบอยู่กับพื้นหลังจากนั้นงอขาขึ้นมายกขาหลังยกหน้าอกขึ้นมาข้างหน้าค้างไว้2 วิ1 2วางลงใหม่เกร็งแล้วก็ยกขึ้นมาใหม่นับในใจ1 2ลงมาใหม่ทำทั้งหมด4 ครั้งค่ะตอนนี้ได้ถึงเวลา stretching แล้วค่ะก็คือตอนยืดค่ะการออกกำลังกายทุกครั้งการใช้กล้ามเนื้อการยืดสำคัญพอๆกับตอนเล่นท่าออกกำลังกายค่ะท่าแรกก็คือ quadricep front leg stretch ค่ะเราจะนอนราบอยู่กับพื้นนะคะหน้าอกชิดพื้นพับขาขึ้นมาให้ข้อเท้าชิดกับสะโพกหลังจากนั้นดึงให้แน่นๆเกร็งค่ะแล้วหลังจากนั้นก็นับถึง5 1 2 3 4 5พับขาลงมาแล้วก็สลับข้างค่ะท่ายืดต่อไปเขาเรียกว่า butterfly ค่ะเป็นท่าจะบอกว่าง่ายก็ไม่ง่ายนะคะเอาท่าข้อเท้าชิดติดกันหลังจากนั้นกดเข่าลงไปกับพื้นแล้วก็เอนตัวมาข้างหน้าจะรู้สึกตึงๆตรง inner thigh นิดนึงท่านี้ดีสำหรับผู้หญิงที่ชอบใส่ส้นสูงค่ะจะได้ไม่รู้สึกตึงและกล้ามเนื้อจะได้คลายค่ะ ท่าต่อไปเป็น hamstring stretch นะคะเป็นการยืดที่สำคัญมากเพราะว่านี่เป็นกล้ามเนื้อส่วนใหญ่ที่เราใช้ในการออกกำลังกายตลอดเวลาและเป็นกล้ามเนื้อที่บาดเจ็บง่ายที่สุดด้วย
นอนราบอยู่กับพื้นหลังชิดพื้นหลังจากนั้นยกขาขึ้นมาแล้วก็ดึงขาดึงเข่าให้ชิดกับหน้าอกนับถึง5นะคะสลับข้างซ้ายข้างขวาหลังจากนั้นก็เอาขาตรงนะคะยกขาขึ้นมา90องศาแขนดึงขาใกล้ชิดกับหน้าอกแล้วก็นับถึง5ค่ะแล้วก็สลับข้างเป็นไงบ้างคะสาวๆเหนื่อยไหมคะแล้วทั้งหมดนี้ก็คือท่าออกกำลังกายที่ปูและมิสซี่มิ้งเตรียมให้ค่ะปูรับประกันนะคะถ้าทำท่าออกกำลังกายนี้เป็นประจำหุ่นจะแซ่บแน่นอนค่ะถ้าใครอยากหุ่นดีอย่างปูอย่าลืมติดตามในมิสซี่มิ้ง YouTube Channel ค่ะ